ดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ MRG The Sidearm Channel นะครับวันนี้เรามีอะไรดีๆมานำเสนอพวกคุณด้วยแหละนะก็จะเป็นปืนที่น่ารักนะครับแต่สถานที่เนี่ยก็หลังบ้านผมเองครับเผอิญทำเนินดินขึ้นมาก็อยากจะใช้ให้มันเป็นประโยชน์นะฮะก็เลยมาทำเป็นอย่างนี้ซะนะครับวันนี้ก็ตกดึกแล้วก็เปิดไฟรถสักหน่อยโอเคเดี๋ยวมาดูกันครับเรามาดูกันในวันนี้ครับ Smith and Wesson 638นะครับขนาด.38 บวกพี่บรรจุ5นัดนะครับโม่น้อยตัวนี้ลำกล้อง2นิ้วนะครับ 1.875 นะครับศูนย์หน้าก็เป็นศูนย์ตายนะครับศูนย์หลังก็บากไว้นะครับตัวเฟรมเป็นอลูมิเนียมนะครับน้ำหนักเบาเลยทีเดียวกริปก็เป็นยางรับเบอร์ซินเทติกนะครับส่วนหลังค่อมเนี่ยก็จะทำให้ชักเข้าชักออกไม่ติดเสื้อผ้าใดๆทั้งสิ้นนะครับบรรจุ5นัดก็บอกไปแล้วนะครับFinish ผิวก็เป็นซาตินMatte Silver นะฮะขาวด้านนะครับน้ำหนักก็แค่4 ขีดครึ่งเบาทีเดียววันนี้เราจะมาลองกันดูว่ากระสุนอันไหนเนี่ยดีสำหรับปืนนี้นะครับอย่างแรกเราก็ลองกระสุนซ้อมกันก่อนเลยนี่ของ Thai Arms นะฮะขนาด.38 Thai Arms หัวตะกั่วธรรมดาทั่วไปนะครับอันต่อไปเนี่ยเราก็จะมาดูอีกตัวหนึ่งหัวทองแดงตัวนี้ก็จะเป็นของ Spears Lawman นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวบวก P นะครับก็ท่าทางจะแรงใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวเราก็จะมาลองกันดูนะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นหัวรูตัวนี้นะฮะกระสุนตัวนี้สวยนะครับของ Royal นะครับ Royal Ammunition นะฮะหัวรูขนาด.38 เช่นเดียวกันครับมาดูตัวแรกกันเลยครับลูกไทยอาร์มลูกซ้อมจะเห็นได้ว่าปืนเชิดมานิดเดียวนะครับไม่มากเท่าไหร่นะครับต่อมาลูกสเปียร์ครับนี่เป็นกระสุนบวก P ครับโอ้โหไฟลุกทีเดียวต่อไปก็เป็น Royal หัวรูบ้านเราเนี่ยแหละครับถ้ากล้องผมดีกว่านี้จับได้ดีมากนะฮะนี่ถ่ายจาก iPhone นะครับวงสวยมากเลยแค่นี้ยังไม่พอครับเรายังมีแตงโมหวานอร่อยมาให้ทดสอบกันอีกนะครับกระจุยกระจายเลยครับภาพโอ้โหสุดยอดลองคิดว่าถ้าเป็นหัวคนสิเมื่อกี้แค่ลูกซ้อมอันนี้ลองสเปียร์บ้างสเปียร์นี่เจาะเกราะนะครับสุดยอดเลยทีเดียวไปสุดยอดต่อไปก็หัวรูครับระเบิดในโอ้โหโพร่งจนชิ้นส่วนข้างบนนี่พลุกขึ้นมาเลยนะครับและเมื่อยิงเสร็จแล้วแตงโมก็กระจายเต็มพื้นดูช่างแดงเสียจริงถ้าทางจะหวานนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ลองนะฮะกินไม่ลงอวดสนามกันนิดนึงทำ IDPA เล็กๆกันนะครับจากกันบาง25 หลามาที่15 หลานะครับแล้วก็ไปที่10 หลาและ7 หลาและ5 หลาเป้า IDPA ครับว่างๆผมก็ซ้อมอย่างเงี้ยแหละครับ IDPA หลังบ้านก็สนุกดีครับนี่สเตจนี้คลาสสิฟายแล้วก็มีเพื่อนมายิงกันด้วยก็ลองยิง638แบบต่อกันดูที่เป้านะครับลองดูพกเจ้าจิ๋วนี้ไปนะฮะอย่าคิดว่าท่านไม่มีพิษสงนะฮะอย่างน้อยท่านก็มี5 นัดนะครับสุดยอดครับตัวนี้